สวัสดีครับก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมเอกกรินบำรุงกิจวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเจ้ามาลิน1894นะครับตัวนี้นี่เป็นliver action หรือว่าที่บ้านเราเรียกว่าคานเหวี่ยงนั่นเองนะครับเรามาดูกันเลยครับลูกทรงก็จะประมาณนี้นะครับมีความเป็นคาวบอยนะครับมีความเป็นคาวบอยเท่ดีครับเท่ดีนะครับตัวนี้เนี่ยChamber in 357นะครับหรือ357นั่นเองนะฮะ357เนี่ยเขาก็จะยิงตัวนี้นะครับจะยิง.38 Special ได้นะครับก็สะดวกดีครับสำหรับท่านที่มีปืนพกนะครับที่เป็น357หรือ38เนี่ยก็จะสามารถใช้กระสุนเดียวกันได้นะครับเรามาดูกระสุนกันนิดนึงนะฮะตัวนี้เป็นกระสุน.38ตัวนี้เป็นกระสุน357นะครับจะเห็นว่าความยาวกระสุนเนี่ยใกล้เคียงกันมากนะครับใกล้เคียงกันมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาบรรจุเข้าไปในแมกกาซีนนะครับตัวนี้เป็นทูบแมกกาซีนนะฮะ357เนี่ยถ้าเราบรรจุลูก357เนี่ยเราจะบรรจุได้ประมาณ9ลูกถ้าเป็น38 Special เนี่ยจะได้ประมาณ10ลูกนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับขนาดของหัวกระสุนนะฮะว่าจะเป็นหัวตัดหัวลูกซ้อมหัวยาวประมาณนี้นะครับก็แล้วแต่เวลาโหลดลูกก็คือโหลดเข้าไปทางนี้นะครับเป็นไซส์เกจนะฮะโอเคเรามาเริ่มกันเลยต้องขออนุญาตบอกนิดนึงครับขออนุญาตแชร์นิดนึงว่าทำไมผมถึงเลือกครอบครองปืนกระบอกนี้นะครับมันเริ่มมาจากตอนสมัยก่อนเนี่ยผมมีเจ้า Winchester 94อยู่นะครับตัวนั้นเนี่ยเป็น Apache Commemorative นะครับซึ่งจะเป็นgold plate นะครับเป็นสีทองนั่นเองนะครับตัวนั้นเนี่ย Chamber in 3030นะฮะซึ่งพอผมกลับมาอยู่ที่นี่เนี่ยผมก็ไม่สามารถเอามันกลับมาด้วยได้นะครับก็เกิดความคิดถึงนะครับก็เลยบ้านเราเนี่ยมันหายากครับจะหาWinchester ที่เป็น94 Commemorative เนี่ยนะครับมันค่อนข้างหายากก็โอเคเราได้ตัวนี้มาก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับแก้ขัดนะครับแก้ขัดได้นะตัว94 Winchester ตัวนั้นเนี่ยเขาจะเป็น Top Eject นะครับซึ่งหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยมันอันตราย Top Eject เนี่ยไซส์ Eject ดีกว่านะครับก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า Top Eject เนี่ยมันเท่ครับเวลาท่านยิงเสร็จปุ๊บคัดบอกเนี่ยกระสุนก็จะลอยข้ามหัวไปนะครับไซส์ Eject ก็คือจะออกทางด้านข้างนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับไซส์ Eject ก็คือจะออกมาทางด้านนี้แต่ของตัว94เนี่ยอย่างที่บอกครับก็จะออกมาทางด้านบนนะครับครับตอบคำถามก็เลยนะครับออกทางด้านบนเราก็จะไม่สามารถติดสโคปได้นะครับซึ่งปืนพวกนั้นเนี่ยปกติเขาไม่ติดสโคปกันอยู่แล้วนะครับไม่เหมือนเจ้าตัวนี้โอเคขอกลับไปที่ท็อป Eject สักนิดนึงก่อนนะครับบางท่านบอกว่าเฮ้ยมันอันตรายเคยมีเคสครับเขาเรียกว่าแฮงไฟนะครับแฮงไฟหมายความว่าเราเหนี่ยวไกลปุ๊บนะฮะแต่มันยังไม่จุดระเบิดนะครับอาจจะมีช่วงสัก3วิ5วิ10วิแล้วแต่นะครับแล้วมันถึงจะระเบิดออกไปนะครับมันสามารถเกิดขึ้นได้ครับน้อยมากนะครับอาจจะเกิดขึ้นพวกที่แฮนด์โหลดเองนะครับมันเปอร์เซ็นต์น้อยมากนะครับแต่ก็เกิดขึ้นได้นะฮะทีนี้เนี่ยพอเรา eject ขึ้นมาระหว่างที่กระสุนเราพอยิงไปเราคิดว่ามันด้านนะครับเราก็เลย eject ออกมาระหว่างที่เรา eject ออกมาข้างบนนั้นมันเกิดระเบิดขึ้นมานะครับก็กลายเป็นระเบิดนอกรังเพลิงก็จะทำให้ท่านบาดเจ็บได้นะฮะทีนี้ก็เลยจะบอกท่านว่าสำคัญมากครับเวลาเราอยู่ที่ shooting range หรือว่าเราไปยิงที่ไหนก็แล้วแต่นะครับเมื่อท่านยิงแล้วรู้สึกว่ามัน misfire มันด้านหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งเอาออกมานะครับอย่าเพิ่งคัดปอกหรือว่าอย่าเพิ่ง eject มันออกมานะครับให้ท่านนับ 1-10 ก่อนอันนี้เป็นกฎเลยครับในสนามใน shooting range ของเมลเบิร์นนะครับในวิกตอเรียเนี่ยเขาเป็นกฎเลยครับนับ 1-10 ก่อนนะครับแล้วท่านค่อยeject ออกไปไม่ว่าจะเป็นลูกซองก็ดีหรือว่า center fire ก็ดีนะครับให้นับ 1-10 ก่อนทีนี้ถ้าท่านอยู่ในการแข่งขันอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับหรือท่านอยู่ในเหตุการณ์หน้าสิวหน้าขวานที่จะต้องใช้อาวุธปืนป้องกันตัวนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ถ้าอยู่ใน shooting range เนี่ยที่มีคนอื่นอยู่ด้วยเนี่ยก็ให้นับ 1-10 ก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองนะฮะกลับมาที่เจ้ามาลิน1894กันนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นอย่างที่บอกครับไม่ได้เป็นฮาร์ดโครมหรือไม่ได้เป็นบรัชนะครับไม่ได้เป็นโกลด์เพลทนะครับตัวลำกล้องตัวนี้เนี่ยก็เป็นบลูธรรมดาบลูฟินิชนะครับเป็น
ลำกล้องกลมๆธรรมดาทั่วไปนะครับบางตัวเนี่ยเขาก็จะเป็นoctagon barrel นะครับหรือว่าลำกล้องที่มันเป็นเหลี่ยมๆนั่นเองนะฮะศูนย์หน้าตัวนี้ก็จะมีฮูดมาให้นะครับส่วนศูนย์หลังนี่ก็จะเป็นเซมิบัคฮอร์นที่สามารถปรับ elevation ได้นะฮะถ้าเราจะปรับ vintage เราก็จะต้องใช้คอนปอนนะครับคอนพลาสติกนะฮะปรับซ้ายขวาค่อยๆปรับนะครับถัดมาที่ตัว receiver อย่างที่บอกครับตัวนี้เป็นไซส์ eject นะครับลูกก็จะ eject มาทางนี้นะครับส่วนด้านบนเนี่ยเขามีscrew taper ไว้ให้นะครับท่านก็สามารถที่จะติดสโคปได้นะครับทีนี้การติดสโคปของปืน lever action เนี่ยนะฮะมันก็จะทำให้ท่านลดนกขึ้นนกลำบากนะครับเราก็เลยทำการติดเจ้า hammer extension เข้าไปนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการลดนกนะครับเวลาที่มีสโคปขวางอยู่นั่นเองนะฮะตัวนี้ก็เป็นไม้วอลนัทที่ค่อนข้างโอเคนะครับไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับสวยงามระดับหนึ่งนะครับระดับหนึ่งด้านหลังก็เป็นบัตแพดนะครับแล้วก็มีตรามาลินอยู่ด้วยนะฮะก็โอเคนะครับส่วนตรงนี้นะครับหลายคนสงสัยว่ามันคืออะไรนะครับมันเอาไว้ทำอะไรผมเคยไปถามกับทางดีลเลอร์ที่วิกตอเรียนะครับถามว่ามันคืออะไรเขาบอกว่าเวลาคุณเดินเข้ามาเนี่ยแล้วเวลาปืนเนี่ยเขาจะวางโชว์ไว้นะครับเขาจะวางปืนโชว์ไว้เวลาคุณเดินเข้ามาแล้วคุณเห็นสัญลักษณ์ตัวนี้เนี่ยนะครับเวลาคุณเดินเข้ามาคุณเห็นสัญลักษณ์ตัวนี้เนี่ยคุณรู้ได้ทันทีว่ามันคือมาลินนะฮะผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือไม่นะครับถ้ามีใครมีคำตอบที่ชัดเจนกว่านี้นะครับก็รบกวนทิ้งคอมเมนต์ไว้ในคอมเมนต์นะครับมันจะเป็นสัญลักษณ์คล้ายๆเหมือนกับเป็นบูซายนะฮะเป็นเหมือนลักษณะนี้นะครับซึ่งจะบอกว่ามันเอาไว้ใส่เจ้า Survival เนี่ยก็คงจะไม่ใช่เพราะว่ามันก็มีตัวสลิงตัวนี้มาให้อยู่แล้วนะครับก็สวยงามครับสวยงามนะครับเมื่อเราเห็นเจ้านี่ปุ๊บเนี่ยเราก็จะนึกถึงหนังคาวบอยหนังแอคชั่นคาวบอยจอห์นเวนนะครับที่มาถึงควงปืนให้ดูนะครับผมไม่อยากทำนะครับเพราะว่าเกิดพลาดตกขึ้นมาเนี่ยจะไม่คุ้มนะฮะไม่เคยทำแล้วก็ไม่กล้าทำด้วยนะครับเดี๋ยวจะลิงก์ให้ดูว่าจอห์นเวนเขาทำยังไงนะฮะโอเคก็ประมาณนี้ครับนี่ก็เป็นการรีวิวแบบคร่าวๆนะครับของเจ้าตัว Marlin 94 Chamber in 357นะครับก็เช่นเคยครับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ